สวัสดีครับวอลชแนลนะครับผมวันนี้ก็หาเรื่องจะมาเล่นอีกแล้วนะครับผมพอดีเดินมาเห็นตัวนี้เก่าเก็บไว้นะครับผมก็คือตะเกียงเป็นตะเกียงน้ำมันนะครับผมแต่ว่าผมมีเห็นเขาเอาไปประยุกต์นะเอาไปทำเป็นตะเกียง LED นะครับแต่ยังคงสภาพตะเกียงข้างนอกไว้เพื่อให้มันคงดูวินเทจหน่อยเนาะเข้ากับบรรยากาศกลางเต็นท์นะครับผมแต่ว่าข้างในเดี๋ยวเราจะประยุกต์โดยการใช้ LED นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คงต้องจัดการกับสภาพก่อนนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างเก็บไว้นานมากเลยยังอุปกรณ์ก็ยังทำงานโอเคอยู่แต่อันนี้แข็งเป๊กเลยเดี๋ยวต้องหาอะไรมาจัดการก่อนเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อนแต่ตอนนี้เดี๋ยวปิดคืนไว้ก่อนนะครับผมกันน้ำเข้าเดี๋ยวนี้แยกส่วนนะเอาแก้วออกมาล้างก่อนนะอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าจบข่าวเลยนะครับถ้าทำตัวแก้วแตกนี่นะจบเลยบางด้วยนะค่อนข้างบางด้วยหลุดมือนี่ก็คือไม่เหลือซากฮะอันนี้ก็ล้างมาแล้วนะครับผมแต่พอดีว่า LED ที่เป็นแบบชาร์จจะใช้ผมยังต้องออกไปซื้อก่อนนะแต่ว่าผมมีไอตัวเป็นไฟ LED ที่เป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับผมของปีใหม่นะเดี๋ยวเอาของปีใหม่มาใส่แทนก็คือเดี๋ยวจะพันใส่แกนไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ประกอบใส่เข้าไปในโถเลยอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับพันแบบให้พอใส่ได้นะแต่ว่าสายนี่มันก็จะยังมีไฟที่หลงอยู่ข้างนอกด้วยนะเนี่ยยังมีอยู่ข้างนอกอยู่เพราะว่าเราต้องโยงสายเพื่อให้ไปเสียบปลั๊กเดี๋ยวมันเสียบไม่ถึงนะครับผมแล้วก็เวลาคล้องนี้ต้องระวังตรงนี้นะอีกตรงจุดเนี้ยต้องคล้องผ่านรูลงมาก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปคล้องไม่ผ่านมันจะไปติดอุปกรณ์นี่คล้องออกมาอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็เนี่ยเวลาจะใส่กรอบแก้วนะครับต้องยกตรงนี้ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะนี่ต้องยกตัวนี้ขึ้นครับเนี่ยนี่นะครับถ้ายกขึ้นแล้วแก้วจะคล้องเข้ามาตรงนี้ได้นี่ตรงนี้นะครับถ้าไม่ยกขึ้นมันจะติดอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองกันเลยนะแต่ต้องจับไฟข้างในไว้หน่อยนะเพราะว่ามันจะไหลลงนะครับนี่กึ๊บอย่างนี้แล้วก็คล้องเข้าไปนะตรงนี้ก็จะครอบมาที่แก้วพอดีนะครับผมอีกอันหนึ่งก็คือเดี๋ยวตัวไฟเนี่ยผมขอแย่เข้าไปนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่กลางทำให้มันอยู่ตรงกลางก่อนแล้วก็เลื่อนเข้าไปแล้วก็จัดมุมนะครับแล้วก็ครอบมันก็จะทับสายอยู่หนึ่งแล้วมันมีหลอดโผล่มาข้างนอกหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่ที่เหลือก็คือเดี๋ยวลองเปิดทดสอบไฟดูนะอันตัวไฟปีใหม่มันจะมีแต่งแสงได้นะครับผมเนี่ยเป็นแบบกระพริบแบบเบาแรงอะไรอย่างนี้นะครับแต่หลอดอันนี้มันเป็นหลอดสีขาวนะจริงๆเดี๋ยวถ้าผมไปซื้อ LED แบบเสียบถ่าน12 โวลต์ผมจะเอาเลือกแบบหลอดสีออกสีอะไรนะเหลืองๆส้มๆมันถึงไปเวลาไปกางเต็นท์แล้วเอาตะเกียงห้อยมันถึงสวยนี่ครับผมได้แล้วแต่ผมลองปิดไฟดูก่อนนะจะได้เห็นชัดๆนี่นะครับผมอันนี้ลองเปิดไฟดูนะแล้วก็พอดีมีสวิตช์เล่นไฟได้ด้วยนี่เห็นไหมมันจะเป็นไฟกระพริบอันนี้เป็นแบบรัวนะครับผมอันนี้เป็นแบบพริบแบบมีระยะเวลาหน่วงนิดนึงส่วนอันนี้คือจะค่อยๆสว่างจนเต็มที่แล้วก็จะดับลงไปนะครับจะค่อยๆสว่างขึ้นมาส่วนนี้ก็พริบอันนี้น่าจะเป็นแบบค้างหรือยังตรงนี้อันนี้เป็นแบบสว่างแล้วก็ค่อยสลัวดับไปอันนี้นะครับผมก็คือเป็นโหมดที่จริงๆอยากจะใช้ก็คือเป็นโหมดที่ค้างไว้เลยสว่างยาวเลย
อย่างนี้นะครับผมแต่ข้อเสียของตัวไฟปีใหม่อันนี้ก็คือมันใช้ไฟบ้านนะครับผมเวลากางเต็นท์เนี่ยมันต้องไปหาตัวอุปกรณ์เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่นะแบบนึงนะฮะขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับเนี่ยพอดีผมมีแบตที่มันเป็นแบตก้อนนะครับผมเนี่ยผมเคยซื้อมาเก็บไว้มันเป็นแบบฐานชาร์จ power bank นะครับผมเนี่ยผมมีอยู่3 ก้อนเนี่ยที่เคยซื้อเก็บไว้นะครับผมซึ่งตัวนี้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวหลอด LED แบบเสียบแบตเตอรี่นะครับผมก็จะพ่วงโดยการที่เอาตัวชุดเนี่ยติดไปนะครับผมติดไปเป็นแบตนะครับแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้แต่ว่าต้องไปทดสอบก่อนว่าถ้าเสียบแล้วเนี่ยมันอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับเพราะยังไม่เคยลองนะเดี๋ยวผมต้องออกไปซื้อไฟ LED แบบเสียบแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมโอเคอันนี้เป็นเอาให้ดูแบบลักษณะว่าลองเอาไฟปีใหม่มาใส่ลองดูก่อนนะครับผมทำง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรทำให้ระบบของน้ำมันเนี่ยเสียอะไรเลยนะครับผมคือเลิกใช้อันนี้ก็เอาอันนี้ออกแล้วก็เราก็ไปใช้แบบน้ำมันได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาซื้อที่เป็นแบบใช้แบตก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะเนี่ยไฟที่จะมาใช้แทนระบบน้ำมันของตะเกียงนะครับนี่ตะเกียงนี่ถอดเอาโคมแก้วออกแล้วนะครับผมแต่ว่าหลอดพอดีที่แรกว่าจะเอาเป็นหลอดเหมือนไฟปีใหม่นะครับผมแล้วก็ว่าจะมาพันแต่พอดีไปเจอตัวเนี้ยเนาะหรือว่าดีเหมือนกันแฮะก็ไม่ต้องไปยุ่งยากว่าจะต้องมีใช้หลายดวงอะไรเงี้ยนะครับใช้หลอดเดียวจบเลยแต่ว่าพอลองเอามาเมื่อกี้ผมลองมาเทียบดูมันจะมีปัญหาอยู่เนี่ยฮะความยาวของตัวหลอดเนี่ยมันยาวกว่าโคมเดิมเนี่ยไหมฮะมันยาวกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะผมก็เลยต้องทำที่แขวนนะฮะแขวนด้านในเนี่ยแขวนด้านในเนี่ยผมก็เลยเอาลวดเข้าไปผูกไว้นะเดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้ด้านในแต่ว่าตรงโดมด้านตรงกลางเนี่ยที่เอาไว้ใส่อะไรนะตัวไส้ตะเกียงนะครับผมมันยื่นออกมาแล้วก็มันน่าจะต้องได้ถอดออกนะครับผมเท่าที่ดูนะการถอดชิ้นตรงนี้ออกก่อนอาจจะต้องเอาออกหมดเลยนะตรงส่วนเนี้ยตรงส่วนทั้งตัวตะแกรงแล้วก็ตัวเนี้ยให้เหลือเฉพาะหลอดแขวนไปเลยก็เท่ดีเหมือนกันเดี๋ยวทำการถอดอันตัวนี้ก่อนนะครับผมเพราะลืมพูดเกี่ยวกับตัวหลอดนี้ไปนิดนึงเดี๋ยวลืมก็นี่ครับผมสามารถเสียบกับ USB Type C ได้นะครับนี่ครับผมตรงนี้นะครับปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับระดับไฟมีหลายระดับนะนี่ตรงนี้ก็เสียบ Type C นะครับผมนี่เสียบชาร์จได้ระหว่างเสียบชาร์จก็จะมีไฟสีแดงขึ้นมานะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตัว power bank เนี่ยครับตัวเล็กเนี่ยมันประมาณ2 หรือ 3,000นี่แหละครับผมอันนี้นะครับผมความจุนะจำไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ข้างๆหรือว่าจะเอาไว้มุมไหนเดี๋ยวค่อยจัดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องทำการถอดตรงส่วนนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องมือมาทำการถอดออกก่อนนี่ก็งัดตรงนี้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการถอดตรงนี้นะฮะนี่นะครับผมก็ออกมาเป็นชิ้นหนึ่งนะก็จะมีโคมแก้วนะครับผมที่ถอดแล้วนะตอนนี้มีโคมแก้วมีตัวกันโคมนะครับ2 ชิ้นละชิ้นที่ต่อไปก็คือตัวนี้นะครับผมนี่มันหมุนออกได้เลยมันเป็นเกียร์ล็อกดูให้ดูช้านะครับผมเนี่ยเวลาใส่มันจะล็อกเข้าอย่างนี้นี่ตรงนี้นะครับพอถอดเราก็แค่หมุนออกนี่หลุดออกแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีชุดยางมันเสื่อมแล้วเนี่ยตัวนี้ชุดไส้ก็มีตัวนี้นะ
หมุนขึ้นได้นี่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ไงหมุนไส้ขึ้นนะครับหมุนไส้ขึ้นไส้ลงอย่างนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราถอดแล้วเราไม่เก็บรวมกันไว้หรือว่าเอาอะไรมาแพ็ครวมกันดีๆเนี่ยหายนะรับรองเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะจะแยกกันนะครับจะคนละส่วนกับตัวโครงข้างนอกนะที่แรกผมเข้าใจว่าโครงข้างนอกนี่ก็คือตัวเก็บน้ำมันนะจริงๆไม่ใช่มันมีอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านในนี้เนี่ยตัวเก็บน้ำมันจะอยู่อีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับผมถอดเท่าที่ต้องถอดพอนะครับอันนี้ก็เก็บไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวผมเอาขอนี่เขาไปเกี่ยวกับตัวข้างในนี้ก่อนนะครับว่าจะเสียบสายนี้ไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียบยากนี่เสียบสายชาร์จไว้ก่อนเลยนี่นะครับได้ละจัดทรงนิดนึงนี่นะครับผมก็ได้แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องเสียบชาร์จกับตัวนี้แล้วก็เอาตัวถ่านเอาวางตรงนี้นะครับผมก็ได้โอเคอยู่ครับผมเพราะว่าถ่านเดี๋ยวก็ติดไว้กับนี่เลยพอดีเนี่ยฮะเอาไว้จากทางด้านไหนดีเอาจากทางด้านนู้นก่อนนะอย่างนี้นะครับนี่วางไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก่อนนะครับผมอันนี้โยงคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวต้องเก็บงานก่อนคือนี่เอาไว้อย่างนี้นะครับผมอาจจะใช้กาว2หน้านะครับติดนะครับเอากาว2หน้าติดก็ตัวฐานก็สามารถวางไว้ใต้หลอดพอดีนะครับผมดัดหลอดก่อนพยายามอยากให้หลอดอยู่ตรงกลางแต่มันยังอยู่ไม่กลางนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของจัดแต่งเล็กๆน้อยๆแล้วไม่ใช่สาระสำคัญแล้วสำคัญคือสามารถเอาหลอดมาไว้นี้ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วอย่างนี้นะครับผมส่วนนี้เป็นชุดที่ต้องเอาแยกเก็บนะครับผมซึ่งเอาหายไม่ได้ต้องระวังดีๆตัวนี้การเก็บก็เรียงจากนี่ไปนี่แล้วก็อันนี้ไว้ข้างบนแล้วก็เดี๋ยวหาถุงพลาสติกใส่นะครับแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์พันก่อนเดี๋ยวแก้วแตกนะครับส่วนตัวหลอดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่เป็นไงครับผมปรับระดับได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ว้าว นี่ปิดแล้วก็แสงมากจะเริ่มจากแสงมากก่อนนะครับสวยไหมพอได้อยู่นะเนี่ยแกว่งก็แกว่งได้ในระดับหนึ่งไม่ไปชนกับอะไรนะครับผมก็พอได้ลมแรงมากก็หาวิธีแก้ได้ไม่ยากครับผมเอากระดาษอัดเข้าไปในช่องว่างนี้ก็ได้แล้วมันก็ไม่แกว่งแล้วไม่ยากตรงนั้นเป็นการ DIY เอานิดหน่อยสวยไหมฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะพอดีผมได้ไอเดียนี่ครับผมนี่คือขาตั้งกล้องนะครับผมแต่ตรงขาตั้งกล้องเนี่ยจะมีอันนี้ผมใช้ดูนี่ต้องดูด้านข้างนี้ถึงจะเห็นชัดนี่นะฮะขอเนี่ยเอามาแขวนไว้ได้เลยนี่ครับผมเป็นไงครับพอได้ไหมนี่นะครับผมแขวนกลางคืนก็ได้พอโอเคอยู่นะอันนี้ก็คือที่แรกผมก็คิดอยู่ว่าจะไปทำที่แขวนที่อะไรอีกแต่มานึกได้ว่าขาตั้งกล้องเขาจะมีตัวรับน้ำหนักนะครับเขาจะเป็นตัวขออยู่ด้านตรงกลางนะเนี่ยก็เท่ดีนะได้อยู่คิดว่าเป็นยังไงครับมาคอมเมนต์ออกความเห็นได้นะครับผมโมกันค่อนข้างดิบนิดนึงที่โมแบบนี้เหตุผลก็เพราะว่าสามารถเวียนกลับไปใช้ระบบน้ำมันได้นะครับเพราะว่าไม่มีการรื้อให้มันเสียหายเลยนะฮะระบบเดิมระบบใหม่ก็มี power bank วางไว้ด้วยเลยนะครับผมก็เดี๋ยวหาอะไรมาผูกไว้ก็แค่นั้นเองนะฮะถ้าลมไม่แรงจริงก็ไม่หล่นหรอกก็วางไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็มีข้อแนะนำหรือว่ามีความเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์สนุกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นวันถัดมานะครับผม
เมื่อวานนี้เปิดไว้ตั้งแต่2 ทุ่มนะครับโดยที่เปิดไว้แรงสุดนะแล้วก็มี power bank นะครับพ่วงเสียบไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้จริงๆก็คือเวลาถ้าไปก็จะเอาตัวนี้พ่วงไว้อย่างนี้จริงๆด้วยตั้งแต่2 ทุ่มเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไฟมันหมดตอนกี่โมงนะครับนี่ครับเฉลยเริ่มตอน2 ทุ่มหมดตอน6 โมงเช้านะครับก็คือ2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนก็4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงตอนเช้า6 ชั่วโมงก็เป็น10 ชั่วโมงนะครับก็คือได้ประมาณ10 ชั่วโมงนะแต่ว่าอาจจะได้มากกว่านี้อยู่นะครับเพราะตอนที่หลอดนี้ได้มาเนี่ยเพิ่งซื้อมาแกะแล้วผมก็ยังไม่ได้ชาร์จเพิ่มเท่าไหร่นะฮะไม่รู้ไฟที่มันมีในตัวหลอดเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรนะมีแบตในตัวนะครับผมไม่รู้ว่าแบตมันเหลือเยอะแค่ไหนอะนะผมก็ใช้เลยไม่ได้ชาร์จหลอดเพิ่มนะก็พ่วงแล้วก็เปิดเลยนะครับผมคิดว่าอาจจะได้เกิน10 ชั่วโมงด้วยนะครับผมก็ถือว่าถ้าไปกางเต็นท์1 คืนนะครับผมมีพอดีผมซื้ออย่างเงี้ยมาอยู่3 ก้อนนะ3 ก้อนนี่ก็เรียกว่า3 วันนี่ก็อยู่ได้สบายๆอ่ะนะครับผมแต่ถ้าอยู่คืนเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ